Hello everyone. สวัสดีครับทุกท่าน Sawadee krap. สวัสดีครับ So it's great to be here tonight to talk about the importance of our bone and joint health. วันนี้ครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะได้พูดถึงเรื่องของสุขภาพกระดูกและข้อต่อกับทุกท่านเลย And the great range of products that Unicity can really help you support these important aspects of your health. และหนึ่งในสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับของผลิตภัณฑ์ของ Unicity คือมันสามารถที่จะช่วยเสริมสร้างนะครับสุขภาพกระดูกและข้อต่อของทุกท่านได้ So tonight I'm going to talk to you about good bone and joint health and how it really allows your body to perform at its peak performance, making it an important part of human physiology. วันนี้ครับทุกท่านเราจะมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพของกระดูกและข้อต่อครับแล้วเราก็จะมาพูดว่าเราจะทำยังไงครับให้มันอยู่ในสุขภาพที่ดีที่สุดและทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ So of course we talk a lot about metabolic health here at Unicity, and of course metabolic health is very important for all sorts of body areas such as our cognition and digestion, skin health, and of course gut health. Bone and joint health are very important to support our metabolic health. แน่นอนครับทุกท่านก่อนหน้านี้นะครับเราเคยพูดกันถึงเรื่องของสุขภาพระบบเมตาบอลิกแล้วเราก็บอกว่าสุขภาพระบบเมตาบอลิกเนี่ยมันช่วยทำให้สุขภาพด้านอื่นๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพผิวหนังสุขภาพเรื่องของการดูดซึมสารอาหารของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพอื่นก็ตามทำให้มันสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้แต่สุขภาพที่ดีนั้นไม่สามารถที่จะนำไปสู่สุขภาพที่ยอดเยี่ยมได้เลยหากว่าคุณไม่คำนึงถึงสุขภาพของกระดูกและข้อต่อครับ Because skeletal disorders and diseases can actually that can affect the bones and joints can actually cause chronic pain and immobility. ทราบไหมครับว่าหากว่าเรามีปัญหานะครับเรื่องของกระดูกและข้อต่อนะครับมันก็จะนำไปสู่ปัญหาอื่นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาของการที่คุณไม่สามารถที่จะขยับร่างกายนะครับได้อย่างอิสระ And this actually can cause a real impact on society because of the increasing life expectancy that we have, but this actually doesn't explain this trend alone. และสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือความเจ็บปวดเหล่านี้ครับทำให้คุณไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้นะครับ So it's really important to support our bone and joints to enable us to reach our metabolic health goals, which is so important for our optimal health. ดังนั้นการดูแลนะครับสุขภาพกระดูกและข้อต่อเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กับเรื่องที่เราต้องดูแลเรื่องสุขภาพเมตาบอลิกเลยเพราะมันจะทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่เรียกได้ว่าเป็นจุดสุขภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เราควรจะมีได้ครับ Because bone and joint health gives us structure, it gives us strength, and it gives us movement. เพราะว่าเรื่องของสุขภาพกระดูกและข้อต่อเนี่ยมันทำให้เราครับมีโครงสร้างที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เรามีการเคลื่อนไหวที่ดีด้วยนอกจากนั้นยังทำให้เราสามารถที่จะมีแรงที่เยอะด้วยครับ And we've probably all experienced that feeling when we've had a fall or an injury to one of our joints or a broken bone and the pain that it causes. ผมทราบเลยครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับคุณอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องกระดูกแตกหรือว่ากระดูกหักหรืออาจจะเคยรู้สึกนะครับปวดตามข้อหรือปวดตามกระดูกมาก่อน I've had a few sporting injuries in my lifetime. I used to play a lot of football, so I've had a few twisted ankles and bone fractures. อย่างผมเองนะครับผมก็เคยมีประสบการณ์เหล่านั้นเช่นกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬานะครับแล้วก็เคยเล่นฟุตบอลครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีปัญหาครับบางทีเนี่ยวิ่งไปนะครับข้อเท้าพลิกอย่างนี้นะครับก็รู้เลยว่าการที่มีสุขภาพหรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพของกระดูกและข้อต่อเนี่ยมันนำไปสู่ความรู้สึกที่แย่นะครับแล้วก็สุขภาพอย่างอื่นที่ไม่ดีAnd tonight I'm wearing my David Beckham look, although I wasn't that good. และคืนนี้ครับผมก็แต่งตัวคล้ายๆกับเดวิดแบ็คแฮมเลยประมาณนั้นแหละครับก็เหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในนักบอลนะครับ But when we talk about bone health, it's largely referring to the quality of our bones being at low risk of common skeletal disorders such as osteoporosis. และเมื่อเราพูดถึงเรื่องสุขภาพของกระดูกนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญครับที่เราจะพูดกันนะครับในถึงเรื่องของปัญหาว่าทำยังไงดีนะครับให้กระดูกของเราแล้วก็ข้อต่อของเราเนี่ยดีเพื่อที่ทำไม่ให้เกิดการอักเสบในกระดูกและข้อต่อครับ And also bone fractures, and this is because the bone has become more fragile.
นอกจากนี้ครับก็ยังพูดถึงเรื่องของการที่มีปัญหากระดูกแตกหรือว่ากระดูกเคลื่อนนะครับซึ่งเกิดจากการที่กระดูกของคุณหนักเปราะ So keeping your joints healthy will also keep you moving and allow you to run, to walk, jump, play sports of course, and do all of the other things that are important to us. ในอีกด้านหนึ่งครับข้อต่อที่ดีเนี่ยก็มีความสำคัญเพราะว่ามันช่วยให้เราสามารถที่จะขยับเขยื้อนร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิ่งการเดินหรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับก็จะสามารถออกได้อย่างเต็มที่ So good ways to support your bones and your joints is regular physical activity, a balanced diet, trying to avoid those injuries, but that's not always possible, getting plenty of sleep, and this will help you to stay healthier and keep your joints healthy too. แล้ววิธีที่เราจะทำให้มีสุขภาพกระดูกและข้อต่อที่ดีนั้นน่ะมันก็คือการที่คุณจะต้องรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแต่ต้องทำให้แน่ใจนะครับว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเหล่านี้จะไม่ใช่สิ่งที่นำไปสู่เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เรามีสุขภาพแล้วก็มีข้อต่อกระดูกที่ดีครับSo it's important to maintain these structures, and I'm really going to show you how Unicity can help you maintain good bone and joint health. และนั่นแปลว่ามันเป็นสิ่งสำคัญครับที่เราจะดูแลโครงสร้างของเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของกระดูกข้อต่อให้ดีครับแล้ววันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมผลิตภัณฑ์ของ Unicity จึงช่วยให้คุณสามารถที่จะมีสุขภาพกระดูกและข้อต่อที่ดีได้ครับ So when we think about bone, it might seem like it's actually extremely rigid or even a structure that we have for our lifetime, but it's actually in this constant state of remodeling. เมื่อเราพูดถึงเรื่องของกระดูกนะครับคุณอาจจะนึกถึงกระดูกว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแล้วก็ทื่อนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทราบไหมครับว่ากระดูกของเราครับมันมีสภาพที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา So by remodeling, I actually mean this continuous construction and demolition of bone. แล้วเวลาที่เราพูดถึงนะครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยผมหมายถึงการที่กระดูกของเราครับมีการเสื่อมแล้วก็มีการเสริมสภาพซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ So it actually does this because bone is not only used as a structural support, but it's also a storage of important nutrients and minerals. สาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เพราะว่าเรื่องของกระดูกครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของโครงสร้างที่ช่วยให้ร่างกายของเราน่ะมีโพสเจอร์นะครับที่ดีอย่างเดียวแต่ว่ามันยังเป็นเรื่องของเป็นแหล่งของกักเก็บนะครับสารอาหารแร่ธาตุแล้วก็วิตามินด้วย So if other cells in our body actually require these important minerals and our diet is actually lacking in these minerals, they can be utilized from our bone stores. นั่นแปลว่าหากว่ามีเซลล์อื่นเซลล์ใดในร่างกายนะครับหรือว่าการที่คุณรับประทานวิตามินและแร่ธาตุไม่เพียงพอนะครับแล้วมันต้องการในส่วนอื่นเจ้ากระดูกเนี่ยนะครับก็จะเป็นแหล่งสำคัญนะครับที่ส่วนอื่นของร่างกายเนี่ยจะดึงวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่อยู่ในกระดูกไปใช้ So bone health is actually this combined function of the mineral content of our bones and its density and the bone architecture. แล้วเมื่อเราพูดถึงเรื่องสุขภาพของกระดูกครับเราพูดถึงเรื่องของมวลความหนาแน่นนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของโครงสร้างของกระดูกเช่นเดียวกัน And we have these special types of cells that build up our bones and then take down our bones. And it's the result of these two special cells which form the new bone and which break down the bone. ทราบไหมครับว่าเรามีเซลล์2ตัวครับที่ช่วยเรานะครับในการที่จะช่วยให้เราสามารถจะเสริมสร้างนะครับกระดูกได้แล้วก็เป็นอีกตัวนึงครับเป็นตัวที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดนะครับมวลของกระดูกหรือว่าทำให้กระดูกของเราน่ะลดสภาพลงได้ด้วยเช่นเดียวกัน So these special cells are called osteoblasts and osteoclasts. So one actually builds up the bone and one takes it down. ซึ่งเซลล์ทั้ง2ตัวนี้ครับตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าosteoblast นะครับซึ่งเป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างนะครับเซลล์ส่วนอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวที่ช่วยนะครับในการที่ทำให้เซลล์กระดูกของเราเกิดการผลัดเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นนะครับ And there's actually a very special balance between these two types of cells, and they are tightly regulated to form healthy bone. But as we age and our diets change or decline, the balance can be put at risk. ซึ่งในการที่เราจะมีสุขภาพกระดูกที่ดีได้เราจะต้องมีบาลานซ์หรือว่ามีการสมดุลในเซลล์2ตัวนี้ครับทั้งตัวที่ช่วยเสริมสร้างแล้วก็ตัวที่จะช่วยทำให้กระดูกของเราเนี่ยเสื่อม
นะครับสองตัวนี้เนี่ยต้องมีการบาลานซ์หรือว่ามีการสร้างสมดุลที่ดีนะครับเพื่อที่เราจะได้มีโครงสร้างที่ดีแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อการที่คุณอายุมากขึ้นครับมันทำให้ความสมดุลเหล่านี้มันสูญเสียไปซึ่งทำให้เกิดปัญหาอื่นๆที่ตามมา And of course, joints are important because that's where the two or more bones actually come together. And they are the shock absorbers and are important for reducing the chances of bone fractures. แล้วส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับกับเรื่องของกระดูกก็คือเรื่องของข้อต่อนั่นเองเพราะว่าข้อต่อเนี่ยช่วยให้เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวนะครับได้อย่างเต็มที่อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนั้นข้อต่อครับก็ยังเป็นตัวที่ช่วยดูดซับนะครับแรงกระแทกนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะส่งผลนะครับไปสู่เรื่องของการที่ทำให้กระดูกนั้นแตกหรือว่ากระดูกเคลื่อนได้ครับ And so while they also reduce the chances of our bones breaking, we actually need them to give us mobility and movement. จากที่บอกครับว่าตัวข้อต่อเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ช่วยดูดซับแรงกระแทกนะครับแต่มันก็ยังช่วยให้เราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเช่นกัน But joints can actually be very rigid, like the joints between the bones in our skulls, or they move like the joints in our knees, hips, and shoulders. แต่เราก็ยังมีข้อต่อบางส่วนนะครับที่สามารถที่มีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นข้อต่อนะครับบริเวณกระดูกกะโหลกของเรานะครับที่ค่อนข้างที่จะอยู่นิ่งในขณะที่ข้อต่อนะครับที่อยู่บริเวณกระดูกแขนหรือว่ากระดูกขานะครับก็จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะมีการยืดหยุ่น And healthy joints have cartilage on the ends of the bones where they come together, and this actually helps the bone to glide over one another. เจ้าข้อต่อที่ดีเนี่ยครับมันก็จะมีตัวกระดูกอ่อนนะครับที่ช่วยให้ตัวกระดูกของเราครับสามารถที่จะเคลื่อนไหวนะครับมีการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ And it also protects the bones by preventing them from rubbing on each other. นอกจากนั้นครับตัวข้อต่อก็ช่วยนะครับป้องกันไม่ให้กระดูกของเราเนี่ยเกิดการเสียดสีกันนะครับ Of course, as we age, this can actually wear out. So we have this wear and tear on our joints. แต่อย่างที่เราหลายคนทราบนะครับว่าในการที่เรามีอายุมากขึ้นนะครับบางทีข้อต่อของเราก็เกิดการเสื่อมสภาพลง And we can get this chronic joint pain, which is a severe stiffness and pain in any number of our joints in our body. สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะเป็นการเกิดอาการปวดข้อนะครับแบบเรื้อรังนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดในบริเวณต่างๆเมื่อมีอายุมากขึ้นนั่นเอง So many people actually suffer daily from this joint pain and discomfort, and it's caused from years of overuse or being a bit overweight and putting more pressure on our joints. ทราบไหมครับว่ามีคนจำนวนมากนะครับที่ประสบกับปัญหานี้อยู่นะครับซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือเกิดจากการที่คุณอาจจะใช้ข้อต่อนั้นมากเกินไปนะครับหรือว่าอย่างหนึ่งคือมันเกิดจากการที่คุณนะมีน้ำหนักร่างกายที่มากเกินไปเช่นเดียวกันทำให้น้ำหนักส่วนใหญ่ครับไปตกอยู่ที่บริเวณข้อต่อ But it was actually often thought that joint pain was only from wear and tear with degrading joints. But now inflammation and disrupted cellular mechanisms have actually been shown to be a root cause of chronic pain. ก่อนหน้านี้ครับเราเคยคิดว่าเรื่องของอาการปวดข้อเรื้อรังเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณใช้มันเยอะเกินไปเกิดจากการที่มันฉีกขาดนะครับของข้อต่างๆแต่ในความเป็นจริงแล้วครับภาวะการอักเสบเหล่านี้สามารถเกิดได้ในระดับเซลล์เลยนะครับนั่นแปลว่าการเกิดภาวะการอักเสบในระดับเซลล์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสาเหตุที่แท้จริงของอาการปวดข้อเรื้อรังครับ Because if you have some kind of injury to the joint, an immense group of inflammatory compounds can actually be unleashed. But these can also be an issue in dysfunctional immune responses. เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วครับอาการปวดข้อเรื้อรังเหล่านี้นะครับอาจจะเกิดจากการที่ร่างกายของเราครับสร้างการตอบสนองนะครับหรือสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับเพื่อที่จะต่อต้านการอักเสบก็ได้ Because if we actually stop and think about it, every day we stand, we sit, we walk, we run, we shake hands, but not so much in this COVID times. Now we fist bump, but there's a constant pressure on our joints and our bones.
ลองนึกดูสิครับว่าในทุกวันนะครับเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายมีการขยับเขยื้อนที่เยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็นการนั่งการยืนนะครับหรือแม้แต่การจับมือนะครับต่อให้ในปัจจุบันนะมีโรคโควิด -19 ทำให้การจับมือลดลงนะครับแต่เราก็ยังต้องมีการขยับเขยื้อนร่างกายอยู่ดีใช่ไหมครับดังนั้นการขยับเขยื้อนเหล่านี้ครับเป็นสิ่งสำคัญหากว่าคุณมีอาการปวดเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตของเราคงไม่มีความสุขใช่ไหมครับ And there are hundreds of important joints in our bodies that let us do these things, and we need to keep these well nourished and maintained. และกิจกรรมเหล่านี้นะครับต่างก็เกิดจากข้อนะครับเป็นร้อยกว่าข้อหลายร้อยข้อเลยนะครับที่ทำให้เกิดอาการเหล่าที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเหล่านี้ได้นะครับนั่นแปลว่าการดูแลนะครับสุขภาพข้อต่อก็เป็นสิ่งสำคัญ Because joint pain and a loss of mobility can actually dramatically affect our quality of life, and it will actually make it hard to do simple everyday activities due to pain. หากว่าคุณมีอาการปวดข้อเรื้อรังครับการขยับเขยื้อนร่างกายในชีวิตประจำวันที่อาจจะดูเหมือนง่ายดายในเรื่องปกติเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องยากแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยทำให้หลายๆคนที่มีอาการปวดข้อเนี่ยรู้สึกว่าการใช้ชีวิตไม่มีความสุขเช่นเคยครับ And this actually becomes a huge economic cost to us all. In fact, just the cost of osteoarthritis, which is a major cause of chronic joint pain, it's estimated to be as high as 0.5% of our GDP. ทราบไหมครับว่าค่าใช้จ่ายทางเศรษฐกิจนะครับของผู้ป่วยโรคข้ออักเสบเนี่ยมีสูงมากนะครับนับรวมนะครับเป็นกว่าส่วนหนึ่งเลยของ GDP ที่เกิดขึ้นนะครับในหลายประเทศ But this is actually not only because our healthcare costs to us as individuals, but also the loss of productivity that we have to endure because of the pain from our joints. นั่นแปลว่าปัญหาเหล่านี้ครับไม่ได้กระทบเพียงแค่ทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับแต่มันก็ยังส่งผลกระทบทางด้านอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะออกไปทำงานก็ไม่สามารถจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตของเราก็จะไม่สามารถทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง So I've talked a lot about the root causes of joint pain, such as inflammation, but now I want to talk about how we can really activate our bone and joint health. ก่อนหน้านี้ครับผมได้พูดถึงเรื่องของการอักเสบใช่ไหมครับว่ามันเป็นสาเหตุหลักนะครับของอาการปวดข้อเรื้อรังหลังจากนั้นเนี่ยผมจะมาพูดถึงว่าทำยังไงดีครับให้เราสามารถที่จะตอบสนองนะครับต่อการอักเสบเหล่านี้ได้ So Unicity actually has a phenomenal lineup with some great products to help support your bone and joint health. ที่ Unicity ครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมสร้างแล้วก็ช่วยกระตุ้นนะครับการมีสุขภาพกระดูกและข้อต่อที่ดีของคุณได้นะครับ So tonight I'm going to talk about Coliflex, Calcium Magnesium Plus, Soy Protein, and the CM Cream. And I'll explain why these should be part of your nutritional and lifestyle choices. คืนนี้ครับผมจะพูดถึงเรื่องของ Coliflex Calcium Magnesium Plus นะครับซอยโปรตีนครับแล้วก็ตัว CM Cream แล้วเราจะมาพูดกันว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเสริมสร้างสุขภาพกระดูกและข้อต่อของคุณได้อย่างไร So firstly, Calcium Magnesium Plus. This actually gives you your daily calcium needs because calcium is known for its importance in building strong bones. Calcium Magnesium Plus ครับจะเป็นแหล่งของแคลเซียมนะครับที่สำคัญที่คุณต้องการในทุกๆวันนะครับแล้วก็ช่วยทำให้สุขภาพกระดูกของคุณแข็งแรงมากขึ้นด้วย So I talked about the balance between building bone and taking bone down and what happens when we don't have enough nutrients from our diet. So calcium supplementation actually requires a proper balance and helps to support the building of bone. ดังนั้นการเสริมสร้างนะครับแคลเซียมที่พอดีนะครับจะช่วยให้ร่างกายของคุณนะครับมีทั้งการเสริมสร้างของกระดูกนะครับช่วยให้กระดูกของเราครับมีการผลัดเปลี่ยนกระดูกที่ดีนะครับ And Calcium Magnesium Plus actually provides a highly bioavailable form of calcium. So it's very good for us to absorb. And along with magnesium, that helps assist bone development.
เจ้าแคลเซียมแมกนีเซียมพลัสเนี่ยครับมีตัวแคลเซียมที่ดีนะครับซึ่งเป็นแคลเซียมที่มาจากธรรมชาตินะครับช่วยในเรื่องของการบำรุงรักษาการเจริญเติบโตของกระดูกนอกจากนั้นนะครับมันยังมีทั้งแมกนีเซียมนะครับวิตามินดีแล้วก็โบรอนซึ่งช่วยให้เสริมนะครับทำให้การดูดซึมของแคลเซียมดีขึ้นครับ So magnesium is actually very important. It's a mineral that helps with these chemical reactions necessary for bone growth. แมกนีเซียมครับเป็นหนึ่งในตัวแร่ธาตุที่ดีนะครับทำให้เกิดเรื่องของปฏิกิริยาทางเคมีที่ดีในร่างกายทำให้เสริมนะครับเสริมสร้างกระดูก And population studies have actually shown that dietary intake is lacking, and the recommended dietary intake for magnesium is consistently not met. และปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะคือเราพบว่าประชากรส่วนใหญ่ครับไม่ได้รับประทานแมกนีเซียมในปริมาณที่มากเพียงพอ But this formulation also contains vitamin D and boron, which assists the calcium in being absorbed. And this helps to support those cells that I mentioned to synthesize new bone cells. นอกจากแคลเซียมและแมกนีเซียมแล้วนะครับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับเรายังมีวิตามินดีและโบรอนนะครับซึ่งช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นและช่วยเสริมสร้างนะครับเหมือนกับที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างมวลกระดูกนะครับแล้วก็ช่วยนะครับในการผลัดเปลี่ยนกระดูกให้ดีขึ้น So I've got this interesting diagram here to help explain how calcium and magnesium is important for bone turnover.So bone turnover, as I mentioned, is the process of this reabsorption of nutrients followed by replacement of new bone. และภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ดีมากๆเลยนะครับที่ผมได้พูดถึงก่อนหน้านี้เรื่องของการผลัดเปลี่ยนกระดูกครับภาพนี้นะครับจะทำให้เราทุกคนได้เห็นนะครับว่าแคลเซียมและแมกนีเซียมเนี่ยมีความสำคัญนะครับต่อการผลัดเปลี่ยนกระดูกอย่างไรนะครับ This actually occurs throughout our life, and it is theoretically supposed to give us little change in shape to our bones. เรื่องของการปรับเปลี่ยนกระดูกนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะครับมันเป็นการที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะช่วยนะครับเสริมสร้างให้กระดูกของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น So as I mentioned, during bone deconstruction, there's this reabsorption of these minerals back into our bone and blood fluid, such as calcium. นั่นแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อกระดูกนะครับมีการสลายนะครับมันแปลว่าสารอาหารที่เคยอยู่ในกระดูกเนี่ยเข้าไปอยู่นะครับในเลือดของเราในขณะเดียวกันครับร่างกายก็มีเรื่องของกระบวนการนะครับในการเสริมสร้างกระดูกทำให้สารอาหารเหล่านั้นนะครับกลับมากักเก็บอยู่ในกระดูกของเราเช่นเดิม So when these special cells actually break down bone, there's this release of calcium and magnesium and products of collagen that are actually released. นั่นแปลว่าเมื่อกระดูกของเรานะครับมีการสลายโดยเซลล์เหล่านี้นะครับแปลว่าไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมนะครับหรือว่าตัวคอลลาเจนก็ตามนะครับก็จะถูกปล่อยนะครับออกจากกระดูกเข้าไปอยู่ในเลือดของเรา And this process of bone turnover is really important in adults as it repairs small damages to our bone. So we may get small fractures from the changes in our lifestyle. And it also plays a role in the regulation of calcium in the body. เรื่องการปรับเปลี่ยนกระดูกนะครับมีความสำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะผู้คนที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะครับเพราะว่ามันช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะซ่อมแซมนะครับกระดูกของตัวเองได้นอกจากนี้ครับมันยังเป็นเรื่องของการควบคุมนะครับระดับของแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมในร่างกาย But an imbalance, as I mentioned in the bone turnover process, is actually thought to impact our bone strength. And as a result, we actually have a decrease in the minerals in our bone. And this puts us at risk of diseases such as osteoporosis. แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรามีปัญหาครับหรือว่ามีการเสียสมดุลในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนกระดูกนะครับแทนที่มันจะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นนะมีสุขภาพที่ดีขึ้นมีกระดูกที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับมันกลับทำให้เหล่าแร่ธาตุนะครับหรือว่าวิตามินที่เคยอยู่ในตัวกระดูกของเรานะครับมันเกิดการเสื่อมนะครับหรือออกไปจากกระดูกครับทำให้นำไปสู่ปัญหานะครับต่างๆเช่นปัญหาการเกิดโรคกระดูกพรุนนั่นเอง So osteoporosis is actually a disease, a skeletal disease that's characterized by low bone mass, so very fragile bones.
สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะของโรคกระดูกพรุนก็คือมันทำให้กระดูกของเราครับมีความเปราะบางมากขึ้นทำให้มันมีมวลที่น้อยลงนะครับ And maintaining an adequate intake of calcium and magnesium actually puts us at a reduced risk of disrupting this balance of bone turnover. So that's the building of bone and the taking down. นั่นแปลว่าการที่เรารับประทานแคลเซียมและแมกนีเซียมเข้าไปครับมันช่วยให้เกิดการสมดุลมากขึ้นและช่วยลดความเสี่ยงนะครับของการเกิดโรคกระดูกพรุน But also in this formulation is vitamin D, which has been shown to be crucial for skeletal health and mineral metabolism. และในผลิตภัณฑ์นี้ครับก็ยังมีวิตามินดีนะครับซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับในเรื่องของการเสริมสร้างกระดูกของเรา So it actually has a direct action and helps those special cells that form new bone cells. นั่นแปลว่าเจ้าวิตามินดีนะครับเป็นตัวที่ช่วยนะครับเซลล์ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกของเรา But through studies, we've seen that Thailand is significantly not reaching their calcium intake. It's consistently not reaching those recommended intakes of calcium. แต่ว่าปัญหาที่เราพบในประเทศไทยนะครับก็คือเราพบว่าประชากรส่วนใหญ่ครับไม่ได้มีการบริโภคแคลเซียมที่มากเพียงพอ These studies that I outline here actually report that the average diet in Thailand populations might not provide enough calcium that would be needed for this bone maintenance and that balance between building new bone up. และงานวิจัยชิ้นนี้ครับแสดงให้เราเห็นว่านะครับประชากรคนไทยส่วนใหญ่นะครับไม่ได้มีการบริโภคอาหารที่มีแคลเซียมที่มากเพียงพอซึ่งนำไปสู่นะครับปัญหาต่างๆมากมาย And this is really important because we have to have a constant intake of calcium to prevent that bone loss in the later years of life. แต่ว่าเราทุกคนทราบใช่ไหมครับว่าการรับประทานแคลเซียมหนักเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าหากว่าคุณไม่รับประทานแคลเซียมที่มากพอก็อาจจะนำไปสู่ปัญหากระดูกพรุนแล้วก็ปัญหาการสูญเสียมวลกระดูกอย่างที่ผมได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้ครับ And these studies actually recommended a modification to the diet by promotion of this increased calcium consumption, which could be beneficial for prevention of that osteoporosis that I mentioned in the Thai population. และสิ่งที่งานวิจัยนี้แนะนำนะครับก็คือได้แนะนำให้ประชากรคนไทยนะครับรับประทานแคลเซียมที่มากขึ้นนะครับถึงในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเพื่อทำให้เรานะครับลดความเสี่ยงในการสูญเสียมวลกระดูกแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุนครับ So calcium magnesium plus is a great way to really supplement that calcium intake in your diet. และนั่นแปลว่าตัวแคลเซียมแมกนีเซียมพลัสครับจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับในการช่วยเสริมสร้างนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ระดับของแคลเซียมและแมกนีเซียมที่เรารับไปในร่างกายเนี่ยมีอยู่ในปริมาณที่มากเพียงพอครับ Of course, when I'm talking about bone health, it's not just the importance of bone, but also the importance of joints. แล้วเมื่อเราพูดถึงเรื่องของสุขภาพกระดูกครับผมไม่ได้เน้นที่สุขภาพกระดูกอย่างเดียวแต่เรื่องของสุขภาพข้อต่อนั้นก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน And to really keep your joints working and keep yourself going, Colorflex is a great way for joint support. และ Colorflex ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับที่จะช่วยเสริมสร้างข้อต่อของเรานะครับให้ข้อต่อของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นทำให้เราสามารถจะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นครับ So Colorflex actually contains a compound called type 2 collagen, and we naturally have this in our bodies, but it's the type of collagen that is within some of the structures of our joints. ใน Colorflex นะครับมีสารชนิดหนึ่งครับที่เรียกว่า collagen type 2 ครับซึ่งช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพข้อต่อที่ดีขึ้นในความเป็นจริงแล้วเจ้าตัว collagen type 2 เนี่ยมันอยู่ในข้อต่อของเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการเสริมสร้างหรือว่าการเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพข้อต่อของเรานั้นดีขึ้นนั่นเอง And in our joint cartilage, like our bones, there's actually a constant turnover of creating new cartilage. So taking it apart and repairing it. เช่นเดียวกันครับกับกระดูกของเรานะครับตัวข้อต่อของเราเนี่ยก็จะมีตัวกระดูกอ่อนครับซึ่งกระดูกอ่อนเนี่ยก็จะมีการเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็มีการเสริมร่างกายซ่อมแซมร่างกายของตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ But an imbalance again between the synthesis,
So the creation and the breakdown can actually lead to cartilage sort of destruction of the cartilage. เช่นเดียวกันครับเมื่อเราบอกว่ามันมีการเสริมสร้างนะครับหรือมีการซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นแปลว่าเราต้องการสมดุลครับในตัวเซลล์ที่ช่วยเสริมสร้างแล้วก็ช่วยทำให้ตัวข้อต่อของเรานั้นสลายออกไป And the problem with this is there's a risk with an increased risk with age and other health issues. แล้วตัวปัญหาหลักนะครับก็คือหากว่าคุณมีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับหรือว่ามีอายุที่มากขึ้นมันก็อาจจะทำให้เรื่องของข้อต่อของเราเนี่ยมีการเสื่อมสลายได้เช่นเดียวกัน And studies have actually looked into the effects of type 2 collagen. And in this study that I show here, they actually showed that reduced markers of difficulty in physical movement and reduced stiffness and pain in the knee were observed with type 2 collagen intake. เราก็ได้มีการวิจัยครับมีงานวิจัยที่ออกมานะครับดูถึงความเกี่ยวข้องของคอลลาเจน type 2นะครับกับข้อต่อของเรานะคะแล้วก็พบว่านะครับหากว่าคุณมีคอลลาเจน type 2ในร่างกายนะครับที่น้อยลงนั่นแปลว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าข้อต่อของคุณน่ะมีความเจ็บปวดนะครับที่มากขึ้นหรือว่านำไปสู่ปัญหาทางด้านข้อต่ออื่นๆที่ตามมาเช่นเดียวกันAnd looking into the mechanisms behind this research, they actually show that type 2 collagen can aid in reducing that destruction of collagen within the body. So remember I mentioned there's a constant balance between the buildup of collagen and the takedown, and this can help prevent that destructive collagen happening. แล้วนั่นแปลว่างานวิจัยนี้ครับเขาได้ทำการพิสูจน์แล้วก็ศึกษาแล้วนะครับว่าหากว่าเราเสริมสร้างเจ้าตัวคอลลาเจน type 2 ตัวนี้เข้าไปในร่างกายนะครับมันจะช่วยทำให้ระดับคอลลาเจนในร่างกายของเรามีสูงขึ้นและเมื่อคอลลาเจนในร่างกายสูงขึ้นครับมันทำให้ข้อต่อของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองแปลว่าคุณจะลดความเสี่ยงนะครับของการเสื่อมนะครับของข้อต่อแล้วก็ลดความเสี่ยงนะครับต่อปัญหาของการมีโรคข้ออักเสบนั่นเองครับAnd type 2 collagen actually also has this anti-inflammatory activity. So this helps to increase joint flexibility because the inflammation is reduced. และเจ้าตัว type 2 collagen เนี่ยครับมันยังช่วยนะครับลดการอักเสบนะครับที่ในข้อของคุณทำให้ข้อต่อของเรานะครับมีความ flexible หรือมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เวลาที่เราออกกำลังกายนะครับหรือเวลาที่เราขยับเคลื่อนร่างกายน่ะมันเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นครับ And Coliflex also contains curcumin, which is this bioactive compound that is concentrated from turmeric. And this is a spice that many of us use in our cooking. นอกจากนี้ครับใน Coliflex นะครับก็ยังมีเจ้า curcumin นะครับซึ่งเป็นสารสกัดจากขมิ้นนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่มีประสิทธิภาพมากๆแล้วก็ยังช่วยลดการอักเสบด้วยครับ The curcumin actually has this powerful antioxidant and anti-inflammatory properties. เจ้าตัว curcumin ครับเป็นสารนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า antioxidant นะครับสารต้านอนุมูลอิสระนอกจากนี้ครับมันช่วยลดการอักเสบอีกด้วย And when it's concentrated, as in the form that Unicity provides to you, it has inhibitory effects on mechanisms involved in inflammation pathways in our body. และใน Coliflex ครับเราได้มี curcumin แต่ไม่ได้มีเพียงแค่ curcumin ทั่วไปนะครับเราได้มีการสกัดครับแล้วก็ทำให้มั่นใจครับว่า curcumin ของเรามีความเข้มข้นที่สูงมากนะครับเพื่อจะช่วยให้เมื่อมันเข้าไปในร่างกายของเราครับมันสามารถช่วยต่อต้านการอักเสบในระดับของเซลล์ได้ So I've just highlighted this study here, and this study actually showed that curcumin extracts were as effective as common pain relief drugs ibuprofen for the treatment of that knee arthritic knee pain. และในงานวิจัยที่เราเห็นนะครับอยู่บนหน้าจอนี้นะครับเป็นงานวิจัยที่ช่วยพิสูจน์ครับว่าในความเป็นจริงแล้วคุณสามารถที่จะใช้ตัว curcumin ครับเป็นประหนึ่งนะครับหรือว่าสามารถจะเทียบได้เลยนะครับกับยาแก้ปวดโดยเฉพาะในการที่เราช่วยรักษาโรคอาการข้อเข่านะครับอักเสบนั่นเอง And I actually find this as a huge result considering the long-term effects of ibuprofen on the liver are not well established. ลองนึกดูสิครับนี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบนะครับกับยาแก้ปวดหรือว่าไอบูโพรเฟนทั่วไปนะครับกับตัวเคอร์คิวมินตัวนี้ตัวในการรักษานะครับมันสามารถที่จะรักษาได้เช่นเดียวกันแต่ในขณะที่เจ้ายาแก้ปวดครับมันทำให้ตับของเรานะครับต้องทำงานหนักดังนั้นแปลว่าตัวเคอร์คิวมินเนี่ยเป็นตัวที่สารที่ดีมากๆเลย
But a big interesting factor that I find with this is some patients cannot use drugs like ibuprofen because of possible side effects on the stomach and the gut. So to have a possible alternative to joint pain is a tremendous result. และอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นก็คือผู้ป่วยบางท่านครับไม่สามารถที่จะใช้ไอบูโพรเฟนได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างแรงนะครับบางทีเขารู้สึกว่ามันทำให้เกิดอาการนะครับไม่สบายท้องหรือว่าไม่สบายกระเพาะอาหารของเขานะครับดังนั้นครับทางเลือกที่ดีนะครับของการที่จะลดการใช้ยาแก้ปวดนะครับก็คือการเสริมด้วยเคอร์คิวมินเข้าไปนั่นเองนะครับเพื่อช่วยให้ลดนะครับอาการเจ็บปวดนะครับหรือว่าอาการข้อเข่าอักเสบBut curcumin can also reduce inflammation, and that I mentioned that it's a major factor in joint pain. นอกจากนี้ครับตัวเคอร์คิวมินครับยังมีประสิทธิภาพในการลดการอักเสบซึ่งการอักเสบเนี่ยจำได้ไหมครับผมได้กล่าวไว้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสาเหตุหลักนะครับของการที่คุณมีปัญหาการปวดนะครับของข้อ So it actually does this by reducing the inflammation messengers, if you like. So these are molecules in the body that are telling the body to have an inflammatory response. สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับมันช่วยลดสารนะครับที่เป็นเหมือนกับสารที่ส่งสัญญาณของการมีการอักเสบนั่นเองนะครับหรือสิ่งที่เราเรียกว่าไซโตคีนนะครับเมื่อมันไปช่วยลดสารตัวนี้นะครับมันก็จะช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกาย But unfortunately, when we have some kind of joint injury or joint pain, there's too many messengers, these immune messengers being sent to that site, and this causes us a pain of our own. สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเวลาที่เรามีการอักเสบมากๆนะครับร่างกายของเราก็จะส่งสารเคมีออกมาครับมันจะหลั่งสารนะครับที่เป็นเหมือนกับสารที่เราเรียกว่าเป็น messenger นะครับหรือว่าเป็นตัวที่ช่วยส่งสารแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีการอักเสบเกิดขึ้นเยอะทำให้เรานะครับรู้สึกถึงความเจ็บปวดเหล่านี้ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับสามารถที่จะถูกป้องกันได้ด้วยการใช้เคอร์คิวมินครับ So choose Coliflex to help promote and maintain your joint health. ดังนั้นครับเราควรที่จะใช้ Coliflex ครับในการที่ช่วยทำให้ข้อเข่าของเรานะครับหรือว่าบริเวณข้อต่างๆของเราเนี่ยมีการทำงานที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ So Coliflex helps to promote joint health by combining that type 2 collagen alongside with that curcumin in this formulated blend to help promote and maintain proper joint health. นั่นแปลว่าด้วยการใช้ Coliflex ครับร่างกายของเราก็จะสามารถมีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็มีข้อต่อที่ดีขึ้นได้นะครับด้วยการที่มีการเสริมนะครับคอลลาเจน type 2 เข้าไปแล้วก็ยังมีการเสริมนะครับตัวสารสกัดจากเคอร์คิวมินเข้าไปนั่นเอง And this really helps to support your healthy aging and helps to maintain your metabolic health goals. นอกจากนี้ครับมันยังช่วยฟื้นฟูนะครับการร่วงโรยก่อนวัยนะครับหรือว่าการที่คุณมีภาวะนะครับการที่มีการชรานะครับก่อนวัยอันควรนั่นเองนั่นแปลว่าการที่เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจะมีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมได้อย่างที่เราต้องการครับ But of course, joint health can actually also be promoted by topically applying CM cream for that more readily available relief. และแน่นอนครับบางทีเราก็อาจจะมีอาการนะครับที่เรียกว่าอาการปวดนะครับและเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยตอบสนองในด้านนี้นะครับเรามี CM ครีมครับช่วยส่งเสริมสุขภาพข้อต่อนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีการเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ And it might be surprising to know that joint pain, and especially pain in the knee, is one of the most common ailments in adults. หลายๆคนนะครับอาจจะรู้สึกว่าการเจ็บปวดนะครับข้อเข่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับนี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับกับคนทั่วไปเลยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยทำงานนะครับ And the prevalence of this knee pain is actually estimated at more than 30% of the adult population over 40 years. ทราบไหมครับว่าเรามีประชากรนะครับที่อายุสูงกว่า40ที่มีอาการปวดเข่านะครับเป็นประจำนะครับมากกว่า 30% เลย And this has actually been significantly increasing over the past 20 years. และจาก20 ปีที่ผ่านมานะครับปัญหานี้ก็กลายเป็นปัญหาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีครับ So knee pain of the joints, and especially the knee, is often due to any one of the structures within the knee, such as ligaments, tendons, and cartilage.
แล้วปัญหาเหล่านี้ครับมันเป็นปัญหาการปวดข้อเข่านะครับซึ่งเกิดจากการปวดข้อเข่าภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อต่อต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของกระดูกอ่อนต่างๆนั่นเอง And these sources of pain can actually hinder our work and diminish our quality of life. การปวดต่างๆเหล่านี้นะครับนำไปสู่ปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการทำงานแล้วก็ทำให้คุณนะครับมี quality of life นะครับหรือว่าคุณภาพของการใช้ชีวิตที่ลดลง Healthy joints are essential for supporting that active lifestyle and is the key to enjoying life's daily activities. และนั่นแปลว่าหากคุณมีสุขภาพของข้อเข่าที่ดีนะครับมันก็จะช่วยให้คุณนะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเสริมสร้างสุขภาพของตัวเองนะครับให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปด้วย And CM cream can really help to support that free and smooth joint movement. แล้วเจ้า CM ครีมเนี่ยครับสามารถที่จะช่วยให้เราสามารถจะเคลื่อนไหวข้อต่อของเรานะครับได้อย่างสมูทนะครับหรือว่าราบรื่น So it actually has this blend of synergistic compounds that are really important in aiding hydration to the external joints and to helping maintain mobility. และใน CM ครีมครับมีสารต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งช่วยให้มันมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับช่วยให้ข้อเข่าของเรานะครับสามารถจะเคลื่อนไหวนะครับได้เป็นอย่างดี So these compounds actually act by suppressing certain chemical processes involved in the generation of messengers of pain and inflammation. สารเหล่านี้ครับจะช่วยยับยั้งอาการเจ็บปวดครับซึ่งช่วยยับยั้งอาการเจ็บปวดที่อยู่ภายใต้ผิวหนังของเรานะครับและนั่นทำให้เราสามารถจะเคลื่อนไหวได้อย่างดีครับ And these messengers can actually be exacerbated during times of joint stress or joint fatigue when we've had an injury, and this causes additional pain. สารต่างๆเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะตัวเจ้าสารที่เป็น messenger ของความเจ็บปวดนะครับหรือสารที่ช่วยส่งสัญญาณของการเจ็บปวดนะครับมันมักจะเกิดขึ้นครับเมื่อคุณมีการใช้ข้อเข่าที่มากขึ้นบางทีมันเกิดจากอาการเสื่อมหรือบางทีนะครับมันอาจจะเกิดจากการที่คุณมีการผ่าตัดก็ได้นะครับซึ่งตัว CM ครีมนี้ครับเป็นตัวที่ช่วยยับยั้งอาการนั้นได้ But CM cream actually has this additional benefit where it uses this special encapsulation technology that really helps deliver these compounds for effective penetration, offering quick relief when you need it. สิ่งที่เราทราบก็คือเจ้าตัว CM ครีมครับมีส่วนผสมต่างๆเหล่านี้นะครับที่ช่วยทำให้ลดอาการเจ็บปวดแต่สิ่งที่ดียิ่งไปกว่านั้นก็คือในตัว CM ครีมครับเรายังมีเทคโนโลยีที่ดีนะครับที่ช่วยทำให้สารต่างๆเหล่านี้ครับสามารถซึมซาบลงไปภายใต้ผิวหนังของเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะออกฤทธิ์นะครับหรือว่าออกอาการได้อย่างรวดเร็ว I wanted to talk a bit about another great Unicity product, and that is Unicity's soy protein beverage. อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับก็คือตัวผลิตภัณฑ์ Unicity Soy Protein นะครับ So Unicity's soy protein beverage is actually an excellent source of this plant-based protein. ตัวซอยโปรตีนตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มโปรตีนจากถั่วเหลืองครับ So this is a great plant-based option for high-quality protein, and this supports more optimal growth of body tissues, including bone. ผลิตภัณฑ์นี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์ plant based นะครับหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากพืชนั่นเองและนั่นก็เป็นส่วนที่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรตีนจากพืชช่วยทำให้ร่างกายของเราครับสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ช่วยส่งเสริมการสร้างมวลกล้ามเนื้อของร่างกายครับ So it contains these important amino acids, and this formulation actually has 18 amino acids, including all 9 of the essential amino acids. และในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับเราได้ประกอบไปด้วยนะครับกรดอะมิโนสำคัญนะครับกว่า18ชนิดที่ช่วยให้ร่างกายของเรานะครับสามารถจะดูดซึมไปใช้ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายได้ So these are really important as the protein building blocks within our body. So this makes soy protein beverage a great protein source. และนั่นทำให้เจ้าซอยโปรตีนของเราครับเป็นตัวแหล่งของโปรตีนที่สำคัญนะครับต่อการส่งเสริมสุขภาพภายในร่างกาย But soy protein beverage actually contains this added benefit of the nutraceuticals, soy isoflavones, and phytoestrogens. และนอกจากนี้ครับตัวซอยโปรตีนนะครับยังเป็นผลิตภัณฑ์นะครับในเชิงนิวทราซูติคอลนะครับที่ประกอบไปด้วยทั้งซอยไอโซฟลาโวนนะครับแล้วก็ไฟโตเอสโตรเจนครับ And these compounds are actually
very important because they've been shown in epidemiological studies. So this is big studies of the population, which actually suggest a positive association between soy consumption and bone mineral density. แล้วเจ้าสารทั้งสองตัวนี้ครับเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับที่ได้แสดงให้เห็นแล้วครับว่ามันช่วยให้เรานะครับสามารถที่จะเสริมสร้างไม่ใช่เพียงแค่กล้ามเนื้อนะครับแต่ยังช่วยให้กระดูกของเรานะมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วย So people that actually consumed these soy isoflavones had a lower incidence of bone issues. ทราบไหมครับว่าคนนะครับผู้ที่บริโภคนะครับผลิตภัณฑ์ที่มีไอโซฟลาโวนครับทำให้พวกเขานะครับลดความเสี่ยงนะครับต่อการมีภาวะมวลกระดูกนะครับที่น้อยลง And this is particularly important because for aging women and post-menopausal women especially, where bone mineral density is actually significantly altered due to hormonal changes in the body. และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะในผู้หญิงครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อผู้หญิงนะครับมีอายุที่มากขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนที่มากขึ้นนั่นเองไม่ว่าจะเกิดจากฮอร์โมนนะครับหรือว่าโดยเฉพาะในผู้หญิงที่เป็นวัยทองนะครับตัวซอยโปรตีนเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างนะครับตัวฮอร์โมนตัวนั้นครับแล้วก็ช่วยเสริมสร้างนะครับให้เรานะครับมีสุขภาพกระดูกที่ดียิ่งขึ้นนั่นเอง And postmenopausal hormone decline, actually specifically estrogen, can lead to the osteoporosis. So that's that skeletal disorder that I talked about, which is characterized by that weak bone strength. แล้วเราทราบครับว่าผู้หญิงที่มีที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนนะครับจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนนะครับในร่างกายนั่นแปลว่าหากว่าเรามีภาวะนี้นะครับก็ทำให้กระดูกของเรานะครับมีการเปราะบางที่มากขึ้นแล้วก็มีมวลกระดูกที่ลดน้อยลงนั่นเองเหมือนกับที่ผมเคยกล่าวถึงก่อนหน้านี้ครับ And surprisingly, this can actually cause nearly 9 million bone fractures worldwide each year. เราทราบไหมครับว่านี่เป็นหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าทำให้คนนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับส่วนใหญ่ทั่วโลกเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นครับ And once you start to begin to have these bone fractures, it can lead to further falls and the beginning of significant and rapid age decline. ปัญหาภาวะกระดูกพรุนเหล่านี้นะครับสามารถนำไปสู่ปัญหาอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหากระดูกหักและข้อเคลื่อนหลุดนะครับรอบข้อสะโพก And this is because as we age, bone fractures actually take a lot longer to heal. และเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้นนะครับการที่กระดูกของเราจะซ่อมแซมตัวเองมันก็ใช้เวลานานมากขึ้นเช่นเดียวกัน And I just wanted to highlight this study because it actually shows that bone fractures due to osteoporosis are actually on the rise in Thailand and Southeast Asia, with rates actually set to double by 2050 if they're not stabilized. และนี่ก็คืองานวิจัยนะครับที่ช่วยให้เราทุกคนสามารถจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วครับปัญหาเรื่องกระดูกพรุนเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่นะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นปัญหาที่หนักมากเลยแล้วปัญหานี้นะครับนำไปสู่เรื่องของปัญหาการมีกระดูกหักนะครับแล้วก็ข้อเคลื่อนนะครับที่หลุดรอบข้อสะโพกและปัญหานี้ก็ยังจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากกว่า2เท่านะครับในอีก20 ปีข้างหน้าAnd this paper actually showed that the estimated cost of this will actually be more than $10 billion spent each year on direct medical costs just for hip fractures in Asia by 2050. และทราบไหมครับว่าค่าใช้จ่ายนะครับโดยรวมทั้งหมดที่ผู้ป่วยเหล่านี้จะต้องใช้นะครับเป็นค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลเลยนะครับที่ทุกๆปีนะครับก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน But these soy isoflavones actually are very important for supporting our lumbar and spine health. แต่ว่าเจ้าตัวซอยไอโซฟลาวาโนนตัวนี้นะครับมีส่วนที่สำคัญมากๆที่จะช่วยให้สุขภาพข้อต่อของกระดูกสันหลังบริเวณเอวนะครับหรือว่าเจ้าลัมบ้าเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นครับ And also the consumption of these soy phytoestrogens have been shown to significantly increase the bone mineral density that I talked about, especially in the spine.
และหากว่าเรานะครับใช้เจ้าตัวไอโซฟลาโวนนตัวนี้เข้าไปนะครับมันก็จะช่วยให้กระดูกของเรานะครับมีมวลที่ดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะมีสุขภาพกระดูกที่มีการพัฒนาดียิ่งขึ้นนั่นเอง But I talked a lot about of this being important for women, especially postmenopausal women. But this is actually true for men as well, especially elderly men aged above 65 years. But also the studies show men under 65 can also benefit from these soy isoflavones. ส่วนใหญ่แล้วนะครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของปัญหาโรคกระดูกพรุนเราก็อาจจะเน้นไปที่ผู้หญิงนะครับโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ที่ผมกล่าวถึงนะครับว่าเป็นผู้หญิงในช่วงวัยหมดประจำเดือนแต่ในความเป็นจริงแล้วครับในการที่คุณจะรับประทานนะครับตัวไอโซฟลาโวนหรือว่าซอยไอโซฟลาโวนตัวนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับที่จะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนในผู้ชายนะครับที่มีอายุมากกว่า65ปีและงานวิจัยได้แสดงออกมาแล้วนะครับว่าต่อให้เป็นผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่า65ปีเนี่ยการรับประทานนะครับตัวซอยไอโซฟลาโวนตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับจริงๆแล้วทำให้คุณนะครับสามารถลดภาวะการเป็นกระดูกพรุนได้มากขึ้นกว่าเดิมนี้เช่นกันครับ The mechanism behind the way that soy isoflavones actually work is still being determined, but it's a delicate balance between helping that bone turnover, so that building of bone and dismantling, as I mentioned. วิธีการออกฤทธิ์นะครับหรือว่าวิธีการทำงานของเจ้าตัวซอยไอโซฟลาโวนเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับแต่ถ้าจะอธิบายได้อย่างง่ายก็คือมันช่วยให้เรารักษาสมดุลนะครับระหว่างการเสื่อมสภาพของกระดูกแล้วก็การเสริมสร้างกระดูกที่ดีนั่นเอง And because the phytoestrogens or the soy isoflavones haven't been shown if it's them specifically or in the soy protein itself, it requires a combination of both. และนั่นแปลว่าเจ้าสาร2ตัวนี้ครับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยให้ร่างกายของเราสามารถจะเสริมสร้างกระดูกได้ดีนะครับแต่ว่ามันต้องทำงานด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวซอยโซฟลาโวนหรือไฟโตเอสโตรเจนนะครับนั่นแปลว่าการที่เรามีสมดุลนะครับระหว่างสาร2ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถจะมีกระดูกที่ดีขึ้นครับ And this is why the soy protein beverage is a great way to complement your bone health. และนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมนะครับตัวเครื่องดื่มโปรตีนจากถั่วเหลืองซอยโปรตีนตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในวิธีที่คุณจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพกระดูกที่ดีต่อสุขภาพของคุณได้ครับ Because as we've talked about tonight, that poor bone and of course poor joint health can actually cause this excessive inflammation in the joints. และจากที่เราได้พูดกันไปนะครับคืนนี้นะครับสุขภาพกระดูกและสุขภาพข้อต่อนะครับที่แย่นะครับมันเกิดมาจากการอักเสบในร่างกาย And over time, this actually leads to the breakdown of that cartilage, especially in the joints of the spine. And this is a leading site of arthritic pain. ในระยะยาวครับมันนำไปสู่การอักเสบนะครับในระดับของกระดูกของเรานะครับหลังจากนั้นมันก็จะทำให้เกิดการเจ็บปวดครับ So that's why I've really highlighted these products tonight, and to really try these great products from Unicity that help to nourish bones and joints from the inside and out. ซึ่งการเจ็บปวดเหล่านี้ครับก็ทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้และนั่นก็คือสาเหตุครับว่าทำไมผมจึงได้แนะนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับเพราะว่ามันช่วยให้คุณมีสุขภาพกระดูกข้อต่อที่ดียิ่งขึ้นและสุดท้ายแล้วมันก็จะนำไปสู่การที่เรานะครับสามารถที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตนะครับออกไปเดินแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตอย่างมีชีวิตที่ดีได้ครับ Because healthy bones and joints are essential for supporting active lifestyle and is the key to enjoying these daily activities that we all enjoy. และอย่างที่เราทุกคนทราบกันครับการที่เราจะมี active lifestyle นะครับหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ออกไปออกกำลังกายได้นะครับเราก็ควรที่จะต้องมีสุขภาพกระดูกและข้อต่อที่ดีนั่นเอง And as we age, it's really important to maintain these bone and joint structures. As I actually have a grandmother of mine, she's just recently turned 90, and she's hoping to get to the big 100. And I really think that by supporting her, by preventing these falls and really maintaining bone and joint health, she will have longevity.
และยิ่งเรามีอายุที่มากขึ้นนะครับเรื่องของกระดูกและข้อต่อก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นเช่นเดียวกันอย่างผมเองนะครับผมก็สามารถทราบได้จากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยว่าผมมีคุณยายนะครับที่มีอายุนะครับกว่า90ปีแล้วท่านก็อยากที่จะมีอายุแตะเลข100นะครับนั่นแปลว่ามันจึงเป็นเรื่องสำคัญครับที่ผมจะช่วยนะครับเสริมสร้างเรื่องของกระดูกแล้วก็ข้อต่อของท่านนะครับทำให้ท่านนะครับมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ So these great products actually may support the bone turnover balance that I mentioned, so that building of new bone, and to support your joints as well with that reduction in inflammation. And these are so important to help us maintain our optimal health. และนั่นแปลว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับมันช่วยทำให้เรานะครับเกิดสมดุลนะครับในการผลัดเปลี่ยนกระดูกทำให้กระดูกของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นมีมวลกระดูกที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังช่วยลดนะครับการอักเสบทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกนะครับถึงการเจ็บปวดบริเวณข้อต่อและนั่นแปลว่ามันสามารถที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีได้ครับเราก็มีชีวิตที่มีความสุขนั่นเองAnd of course, by supporting these systems, our bone and joint health, we actually help to achieve our metabolic health goals. และการที่เรานะครับส่งเสริมสุขภาพกระดูกและข้อต่อของเราก็ยังทำให้เราสามารถที่จะมีแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงนะครับสุขภาพเมตาบอลิกที่ดีได้ง่ายขึ้นแล้วก็ใกล้ขึ้นยิ่งอีกด้วยครับ So choose Unicity and continue to make your life better because Unicity are the leaders in metabolic health products to activate your optimal health. ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมเป็นครอบครัว Unicity กับเรานะครับทำให้เรานะครับสามารถที่จะช่วยดูแลสุขภาพของท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณครับที่ไว้ใจนะครับให้เราเนี่ยช่วยดูแลสุขภาพของคุณ So thank you for listening tonight to about these great products from Unicity. ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับในคืนนี้นะครับที่ตั้งใจแล้วก็เข้าร่วมนะครับฟังงานสัมมนาของเราในคืนนี้ครับ Thank you. ขอบคุณครับ